พ่อสอนพวกเราเรื่องการพัฒนาตัวรู้ขึ้นมาเรามีตัวรู้แล้วเราจะเดินปัญญาได้การปฏิบัตินะต้องแยกระหว่างผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้สิ่งที่เรียกว่าผู้รู้คือตัวจิตซึ่งมีคุณภาพมีสติมีสมาธิที่ถูกต้องสิ่งที่ถูกรู้คือตัวอารมณ์นี่พอเรามีตัวรู้มีสิ่งที่ถูกรู้แล้วเนี่ยเวลาเราต้องการทำสมถะเราใช้อารมณ์อะไรก็ได้สมถกรรมฐานไม่เลือกอารมณ์ใช้อารมณ์บัญญัติคือเรื่องราวที่เราคิดก็ได้อย่างเช่นคำว่าพุทโธพุทโธนะถ้าใจมันอยู่กับพุทโธไม่ไปที่อื่นใจมันก็สงบได้สมถกรรมฐานอยู่กับลมหายใจใจไม่หนีไปไหนนะใจอยู่กับลมก็ได้สมถกรรมฐานนะตัวลมหายใจเนี่ยเป็นอารมณ์ที่เป็นรูปธรรมนะพุทโธเป็นอารมณ์บัญญัติหรือดูจิตใจนะดูความสุขความทุกข์ดูอะไรก็ได้ไม่เลือกนะกระทั่งอารมณ์นิพพานก็เอามาทำสมถะได้สำหรับท่านที่เคยเห็นพระนิพพานมาแล้วตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปนั่นอารมณ์ของสมถกรรมฐานเนี่ยอะไรก็ได้อารมณ์บัญญัติก็ได้รูปธรรมก็ได้นามธรรมก็ได้อารมณ์นิพพานก็ได้ก็แค่น้อมใจไปอยู่ในอารมณ์อันเดียวอย่างต่อเนื่องได้ความสงบแต่ถ้าขาดสติก็จะกลายเป็นมิจฉาสมาธิใช้ไม่ได้ถ้ามีสติอยู่สงบอยู่ในอารมณ์อันเดียวก็เป็นสมาธิที่ดีเอาไว้เหมือนกับเราชาร์จพลังให้จิตมีกำลังให้จิตมีกำลังแล้วเรามีตัวรู้อยู่แล้วด้วยพอจิตมีกำลังนะตัวรู้มันจะเด่นดวงขึ้นมาพอจิตมันเคลื่อนนิดเดียวเราจะเห็นเองพอจิตเคลื่อนเรารู้จิตเคลื่อนเรารู้เนี่ยเราจะได้สมาธิชนิดตั้งมั่นจิตจะเป็นคนรู้คนดูสมาธิมีสองอันที่ดีนะสมาธิที่เลวก็พวกมิจฉาสมาธิทั้งหลายสมาธิที่ไม่ประกอบด้วยปัญญาเป็นสมาธิที่เลวไม่ใช่เป็นสมาธิที่ไม่ประกอบด้วยสตินะเป็นสมาธิที่เลวนี่สมาธิที่ดีที่มีสติเลยมีสองอย่างอันหนึ่งเป็นสมาธิที่จิตสงบอยู่ในอารมณ์อันเดียวไม่เลือกอารมณ์อะไรก็ได้ขอเพียงเป็นอารมณ์ที่จิตอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอันนี้เอาไว้พักผ่อนทำให้จิตมีเรี่ยวมีแรงที่จะไปทำวิปัสสนาต่อไปสมาธิอย่างหนึ่งคือสมาธิที่จิตตั้งมั่นอย่างที่เมื่อวานสอนนะสมาธิพอจิตตั้งมั่นแล้วตัวรู้มันจะเกิดขึ้นอันนั้นเอาไว้ทำวิปัสสนาทำสมถะไม่เลือกอารมณ์ทำวิปัสสนาเลือกอารมณ์คำว่าอารมณ์แปลว่าสิ่งที่ถูกรู้มีสี่อย่างนะอารมณ์ที่เป็นบัญญัติคือเรื่องราวที่คิดนึกอารมณ์ที่เป็นรูปธรรมอย่างลมหายใจเข้าออกร่างกายยืนเดินนั่งนอนท้องพองยุบมือขยับอะไรเนี่ยนี่เป็นอารมณ์ที่เป็นรูปอารมณ์ที่เป็นนามเช่นดูความรู้สึกสุขทุกข์ดีชั่วทั้งหลายโลภโกรธหลงอะไรผุดขึ้นมาเรารู้อันนี้เป็นนามอารมณ์นิพพานเป็นอีกอันหนึ่งพ้นจากรูปนามไปนี่ถ้าเราจะทำวิปัสสนาเนี่ยใช้ได้เฉพาะอารมณ์ที่เป็นรูปธรรมกับนามธรรมเอาอารมณ์บัญญัติมาทำวิปัสสนาไม่ได้เพราะอารมณ์บัญญัติยังเจืออยู่กับการคิดวิปัสสนานั้นต้องรู้นะต้องเห็นสภาวะตามความเป็นจริงเราคิดเอาใช้ไม่ได้นะไม่เป็นวิปัสสนาอารมณ์นิพพานนะเอามาทำวิปัสสนาไม่ได้อารมณ์นิพพานไม่มีไตรลักษณ์นิพพานมีลักษณะสามัญลักษณะอันเดียวนะคืออนัตตลักษณะมีความเป็นอนัตตาแต่นิพพานนั้นเที่ยง
นิพพานเป็นสุขงั้นเอานิพพานมาทำวิปัสสนาเนี่ยนะทำไม่ได้หรอกที่สำคัญที่สุดก็คือเราเป็นปุถุชนเราไม่เห็นนิพพานเราจะเอาของที่เราไม่รู้ไม่เห็นมาทำกรรมฐานมันเป็นไปไม่ได้ได้แต่มโนเอาคิดเอาเองว่านิพพานเป็นอย่างนั้นนิพพานเป็นอย่างนี้แล้วก็นั่งคิดถึงนิพพานนะอย่างนั้นไม่ใช่การใช้นิพพานเป็นอารมณ์แต่เป็นใช้บัญญัติเป็นอารมณ์เนี่ยเราต้องพยายามฝึกนะสมาธิชนิดสงบเนี่ยทำให้จิตมีกำลังสมาธิชนิดที่จิตตั้งมั่นเนี่ยทำให้จิตมีความพร้อมที่จะเจริญปัญญาจิตมันตั้งมั่นแล้วสติระลึกรู้รูปมันจะเห็นว่ารูปเป็นของถูกรู้เป็นอารมณ์สติระลึกรู้นามมันก็จะเห็นว่านามธรรมทั้งหลายสุขทุกข์ดีชั่วทั้งหลายเป็นของถูกรู้คือเป็นตัวอารมณ์จิตเป็นคนดูมีจิตที่เป็นคนดูเห็นอารมณ์ทั้งหลายนะหมุนเวียนเกิดดับมันจะแสดงไตรลักษณ์ให้เราเห็นเองนะไม่ใช่คิดเรื่องไตรลักษณ์นะตราบใดที่ยังใช้ความคิดอยู่ยังไม่ขึ้นวิปัสสนากรรมฐานที่แท้จริงนะนี่เราค่อยๆฝึกนี่เมื่อวานหลวงพ่อบอกแล้วว่าวิธีฝึกให้ได้สมาธิชนิดตั้งมั่นหรือได้ทำให้จิตกลายเป็นผู้รู้ขึ้นมาเนี่ยอยู่ที่เราคอยรู้ทันทำกรรมฐานสักอันหนึ่งก่อนแล้วจิตหลงไปอยู่ที่อื่นรู้ทันว่าจิตหลงไปแล้วเช่นพุทโธพุทโธอยู่จิตหลงไปคิดเนี่ยรู้ทันว่าจิตหลงไปคิดหายใจอยู่จิตหลงไปคิดรู้ว่าจิตหลงไปคิดหรือหายใจอยู่แล้วจิตมันไหลเข้าไปอยู่ที่ลมหายใจอย่างพวกเราเวลาทำกรรมฐานนะสมาธิเราไม่ดีพอเนี่ยเราหายใจนะจิตมันจะไหลไปอยู่ที่ลมดูท้องพองยุบจิตไหลไปอยู่ที่ท้องตรงที่เรารู้ทันว่าจิตไหลจะไหลหนีจากอารมณ์กรรมฐานหรือหนีไหลไปแช่อยู่กับอารมณ์กรรมฐานก็ใช้ได้ขอให้เรารู้เท่านั้นนะสมาธิที่ดีมันจะเกิดขึ้นนะสมาธิชนิดตั้งมั่นจะเกิดขึ้นนี่สมาธิชนิดที่จิตมีความสุขมีความสงบทำยังไงเอาไว้พักผ่อนนะจำเป็นนะมีประโยชน์ถ้าจะพูดถึงความจำเป็นนะสมาธิสองอย่างนี้จำเป็นไม่เท่ากันสมาธิชนิดตั้งมั่นเนี่ยจำเป็นถ้าขาดสมาธิชนิดตั้งมั่นจะทำวิปัสสนาไม่ได้ส่วนสมาธิชนิดสงบเนี่ยมีประโยชน์นะไม่ถึงขั้นจำเป็นว่าขาดไม่ได้แต่ว่ามีประโยชน์ตรงที่มันช่วยหนุนช่วยเสริมจิตใจของเราให้มีกำลังนะเวลาที่ใจเราไม่มีกำลังนะเวลาเราไปดูอารมณ์กรรมฐานอะไรนะแป๊บเดียวมันก็หลงไปที่อื่นแล้วมันฟุ้งซ่านแต่ถ้าจิตเรามีกำลังนะมันก็ตั้งมั่นอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องรักษานะจะตั้งมั่นได้โดยที่ไม่ต้องรักษางั้นอย่างพวกเรามาอยู่กับหลวงพ่อเนี่ยขั้นแรกเลยนะช่วงแรกๆนะหลวงพ่อฝึกสมาธิให้ใหม่เท่านั้นเลยเพราะสมาธิส่วนใหญ่ที่พวกเราฝึกมาตอนเป็นฆราวาสนั้นมันเป็นมิจฉาสมาธิสมาธิที่เป็นสัมมาสมาธิต้องมาฝึกกันใหม่เลยอย่างคนไหนไม่มีเบสิกเลยนะในเรื่องของสมาธิยังฝึกจิตให้ตั้งมั่นก็ไม่ไหวนะอันนี้ก็ทำสมาธิชนิดสงบไปก่อนหลักการที่จะทำสมาธิชนิดสงบนะแตกต่างกับหลักการที่ทำสมาธิชนิดตั้งมั่นสมาธิสงบให้เราน้อมใจของเราไปอยู่ในอารมณ์อันเดียวที่มีความสุขนี่ความสุขของแต่ละคนนะมันไม่เหมือนกันอารมณ์ที่ทำให้มีความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนพุทโธแล้วมีความสุขก็ใช้พุทโธบางคนหายใจแล้วมีความสุขก็ใช้ลมหายใจบางคนหายใจเข้าพุทหายใจออกโธแล้วมีความสุขนั้นก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโธบางคนเดินจงกรมแล้วมีความสุขบางคนสวดมนต์แล้วมีความสุขก็สวดมนต์เอาเดินจงกรมเอาเราดูตัวเองว่าทำกรรมฐานอะไรแล้วเรามีความสุขอย่างหลวงพ่อตั้งแต่เด็กหลวงพ่อเรียนกับท่านพ่อลีท่านพ่อลีสอนหลวงพ่อให้หายใจเข้าพุทหายใจออกโธแล้วท่านสอนให้นับด้วยหายใจเข้าพุทออกโธนับหนึ่งหายใจเข้าพุทออกโธนับสองอะไรเงี้ยหลวงพ่อก็ทำมาแล้วใจมันชอบนะใจมันชอบเวลาไม่มีอะไรทำก็นั่งหายใจไปรู้สึกสบายใจถ้าเราทำกรรมฐานที่เราสบายใจ
ใจเราก็จะไม่หิวอารมณ์อื่นแต่ถ้าเราไปทำกรรมฐานที่เราไม่มีความสุขนะใจมันจะหิวความสุขมันจะดิ้นไปหาอารมณ์อื่นที่มีความสุขมากกว่าตรงที่ใจมันดิ้นไปนั่นแหละใจมันฟุ้งซ่านใจมันไม่ได้สมาธิชนิดสงบเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักเทคนิคนะมีศิลปะในการปฏิบัติถ้าเราต้องการให้จิตได้พักผ่อนเนี่ยเราน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์เดียวที่มีความสุขนะต้องดูตัวเองอยู่กับอะไรแล้วมีความสุขบางคนสวดมนต์แล้วมีความสุขนะพวกสวดมนต์ก็สวดคนละบทกันอีกบางคนชอบสวดยาวๆนะมีความสุขแต่ยาวเกินไปหลวงพ่อไม่แนะนำนะอย่างสวดชินบัญชรยาวๆอย่างเงี้ยระหว่างที่สวดเนี่ยหลงไป500 รอบแล้วงั้นไม่ได้เรื่องอ่ะไม่ต้องยาวมากเอาบทที่มีความสุขใช้ได้ในสมัยพุทธกาลมีพระองค์หนึ่งนะชื่อพระจุลบันทกะเป็นน้องของพระมหาบันทกะพระบันทกะเนี่ยเป็นผู้มีปัญญามากนะท่านมารู้พระอรหันต์แล้วท่านก็ไปเรียกน้องของท่านมาบวชด้วยท่านแต่งบทสรรเสริญพระพุทธเจ้านะให้น้องบริกรรมเห็นไหมคำบริกรรมไม่จำเป็นต้องเป็นพุทโธเสมอนะไม่จำเป็นต้องเป็นนามาพาทะไม่จำเป็นต้องเป็นสัมมาอรหังแต่งเองก็ได้ขอให้ใจมันชอบนี่พระมหาพันธกาท่านเป็นคนฉลาดมีปัญญามากท่านก็แต่งบทสรรเสริญพระพุทธเจ้าซะยาวเลยพระจุลพันธกาเนี่ยท่องไม่ได้นะใจก็ไม่มีความสงบเลยมีแต่ความเครียดทำกรรมฐานแล้วก็เครียดนะสุดท้ายพี่ชายทนไม่ไหวพระมหาพันธกาบอกน้องชายบอกเธอสึกไปเถอะนะไม่มีวาสนาในทางจะบวชแล้วโง่เหลือเกินกรรมฐานแค่นี้ก็ทำไม่ได้นะพระจุลปันธกาท่านก็เสียใจนะถูกไล่ออกจากวัดอยากภาวนาแต่กรรมฐานที่พี่ชายให้มันทำไม่ได้ท่านก็เดินร้องไห้จะออกจากวัดนี่บารมีท่านเต็มแล้วท่านจะต้องบรรลุพระอรหันต์ด้วยการสอนของพระพุทธเจ้าคนอื่นสอนเนี่ยไม่บรรลุนะต้องพระพุทธเจ้าพระเจ้าท่านก็ดักเจอก่อนที่จะสึกไปแล้วท่านก็ถามว่าจะมาบวชเนี่ยมาบวชเพื่อใครนะจะนับถือใครเป็นศาสดาบอกมาบวชอุทิศพระพุทธเจ้าหมายถึงจะเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่อาศัยแล้วบอกงั้นพี่ชายไล่แต่พระพุทธเจ้ายังไม่ได้ไล่อ่ะทำไมจะไปซะล่ะพระพุทธเจ้าท่านก็ให้ผ้าขาวไปผืนหนึ่งนะบอกเอาผ้าเช็ดหน้าเนี่ยผืนนี้สีขาวๆเนี่ยไปนั่งขยี้นะแล้วบริกรรมสั้นๆหลวงพ่อบอกคำเดียวพวกเราครั้งเดียวพวกเราคงจำได้แล้วมันง่ายคำที่พระพุทธเจ้าให้คำนี้ระโชหรนังระชังหรติระโชหรนังระชังหรติแปลว่าผ้าเช็ดฝุ่นย่อมเช็ดฝุ่นเนี่ยท่านก็ไปนั่งขยี้นะถึงเวลามีคนนิมนต์พระทั้งวัดไปฉันพระจุลพันธกาไม่รู้เรื่องหรอกนะพี่ชายไม่เรียกไปฉันด้วยหรอกพี่ชายนึกว่าสึกไปแล้วนะก็พาพระทั้งวัดไปกับพระพุทธเจ้าจุลพันธกาก็นั่งขยี้ผ้าไปเรื่อยระโชหรนังระชังหรติไปเรื่อยจิตรวมนะจิตรวมตอนนั้นพระพุทธเจ้าอยู่ในที่ฉันละคนก็จะถวายอาหารท่านก็บอกว่ารอก่อนรออยู่ก่อนยังไม่ต้องถวายพอจิตของพระจุลพันธกะรวมแล้วพระพุทธเจ้าท่านใช้เทเลคอนเฟอเรนซ์ท่านส่งพลังจิตของท่านนะสร้างรูปนิมิตขึ้นมาถ้าพูดสมัยรุ่นหลังบอกมีกายทิพย์ของพระพุทธเจ้าโผล่ขึ้นมานะจริงก็คือเป็นรูปนิมิตที่ท่านอธิษฐานขึ้นมานะสอนธรรมะพระจุลพันธกะฟังจบนะก็บรรลุพระอรหันต์เลยแล้วเป็นพระอรหันต์ที่มีฤทธิ์มากด้วยจากคนซึ่งไม่มีสมาธินะกลายเป็นมีสมาธิมหาศาลได้อภิญญาได้ที่ไม่มีปัญญาเลยนะเพราะว่ามีกรรมเก่าเคยบวชสมัยพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆนะแล้วฉลาดมากเลยชอบหัวเราะเยาะพระที่โง่กว่าว่าแค่นี้ก็ท่องไม่ได้หัวเราะเยาะเขานะงั้นพวกเราเป็นพระเราเห็นเพื่อนสาธมิกนะไม่เข้มแข็งอะไรเนี่ยอย่าไปว่าเขาให้เขาเสียกำลังใจนะ
อย่าไปกระแนะกระแหนเขาอย่าไปอะไรนะบาปมากๆเลยมันขวางการปฏิบัติของตัวเองนี่พระจุลปันถกะพอท่านบรรลุพระอรหันต์แล้วนะก็มีฤทธิ์ด้วยท่านก็ไม่ได้อยากกินข้าวหรอกวันที่บรรลุพระอรหันต์นะไม่มีใครอยากกินข้าวหรอกจิตมันอิ่มจนไม่รู้จะอิ่มยังไงแล้วนะนี่เขาก็จะตักข้าวถวายคณะสงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานท่านบอกว่าพระยังมาไม่ครบยังเหลือพระอีกองค์หนึ่งที่วัดให้คนไปตามพระมหาปันถกะเขาบอกหมดแล้วไม่มีแล้วพระเจ้าบอกมีอีกองค์หนึ่งโยมก็ไปตามนี่พระจุลปันถกะเนี่ยท่านแบ่งร่างของท่านนะเป็นจำนวนมากบางองค์ก็กวาดวัดบางองค์ทำโน้นทำนี้นะเต็มวัดเลยนี่คนจะไปนิมนต์นะงงว่าพระเต็มวัดเลยแล้วบอกว่าพระพุทธเจ้าบอกมีองค์เดียวก็กลับมาทูลพระพุทธเจ้าว่ามีพระเยอะแยะเลยพระเจ้าท่านก็สอนวิธีอย่างเราเห็นคนหน้าตาเหมือนกันเยอะๆเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนวิธีไปบอกให้ไปเรียกชื่อคนไหนขานรับคนแรกนะให้คว้าข้อมือไว้เลยนี่ก็ไปคว้าข้อมือพระจุลปันถกะมารูปนิมิตทั้งหมดก็หายไปพามาฉันข้าวด้วยกันได้นะเลี้ยงฉลองเนี่ยทำไมท่านบรรลุมรรคผลได้นะเพราะสมาธิท่านเกิดขึ้นมาทำไมท่านมีสมาธิเพราะท่านได้กรรมฐานที่สบายใจไม่ซับซ้อนนั่งขยี้ผ้าขาวไปนะขยี้ไปบริกรรมไปเรื่อยๆนะที่จริงกรรมฐานที่ทำให้ท่านได้สมาธิที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่ตัวคำบริกรรมหรอกนะแต่ตรงที่ท่านขยี้ผ้าขาวไปเรื่อยสักพักหนึ่งท่านไปดูผ้านี้เดิมขาวสะอาดตอนนี้หม่อมไปแล้วเปื้อนขี้มือไปแล้วเปื้อนขี้เหงื่อไปแล้วร่างกายนี้เป็นปฏิกูลเป็นอสุภะนะงั้นพระจุลปันถกะเนี่ยได้สมาธิชนิดสงบมาเนี่ยเพราะเห็นอสุภกรรมฐานนะไม่ใช่เพราะบริกรรมหรอกแต่บริกรรมนั้นเป็นอุบายทำให้จิตมีกำลังแล้วก็ย้อนมาเห็นความเป็นอสุภกรรมฐานนะเนี่ยเราต้องทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะเลือกเอาไปดูเอาเองว่าเราทำกรรมฐานอะไรแล้วมีความสุขก็เอาอันนั้นแหละไม่ใช่เรียนกับหลวงพ่อทำกรรมฐานโดยการทำหายใจเข้าพุทออกโทแล้วพวกเราจะต้องทำอย่างหลวงพ่อไม่ใช่ทางใครทางมันดูตัวเองบางองค์ก็ชอบสวดมนต์นะก็สวดไปแต่ไม่ใช่สวดเอาขลังนะถ้าสวดเอาขลังไม่ใช่กรรมฐานหรอกมันสวดด้วยความโลภไม่มีสติสวดเป็นเครื่องอยู่ของจิตพอจิตมันมีความสุขกับการสวดมนต์นะมันจะไหลไปอยู่ที่การสวดมนต์ไม่หนีไปอยู่ที่อื่นจิตเนี่ยมันก็เหมือนเด็กปกติมันก็สนวิ่งออกนอกบ้านไปสนเรื่องโน้นสนเรื่องนี้ไปเรื่อยๆนะถ้าผู้ใหญ่ฉลาดไม่อยากให้เด็กออกไปสนข้างนอกบ้านนะก็หาอารมณ์กรรมฐานที่เด็กชอบถ้าเป็นเด็กรุ่นหลวงพ่อนะเขาก็จะหาหนังสือสนุกนิทานอะไรเงี้ยมาไว้ในบ้านเด็กว่างๆเด็กก็มานั่งอ่านนิทานมีความสุขอ่านเองไม่เป็นก็ให้พี่อ่านให้ฟังนะนั่นก็มีความสุขเด็กมันก็ไม่ไปสนนอกบ้านบางบ้านก็หาขนมที่เด็กชอบมาล่อนะเด็กชอบกินอะไรก็หาขนมมาไว้เต็มบ้านเลยเด็กมันก็ชอบกินขนมนะมันก็ไม่หนีไปที่อื่นหลักของการทำสมถกรรมฐานก็แบบเดียวกับที่เราเลี้ยงเด็กนั่นแหละเราไม่อยากให้เด็กสนไปที่อื่นนะเราก็หาอารมณ์ที่เด็กชอบใจมาล่อมาล่อจิตเด็กก็คือตัวจิตเอาอารมณ์ที่ชอบใจที่มีความสุขมาล่อเด็กชอบกินขนมเอาขนมมาล่อเด็กชอบอ่านหนังสือการ์ตูนเอาหนังสือการ์ตูนมาล่อมันก็จดจ่ออยู่การดูหนังสือไม่ไปไหนจิตนี้ก็เหมือนกันเราก็ไปดูเอาว่าเราอยู่กับอารมณ์อะไรแล้วมีความสุขเราก็อยู่กับอารมณ์นั้นนี่อารมณ์กรรมฐานแต่ละชนิดเนี่ยมันให้สมาธิที่ไม่เท่ากันนะอารมณ์กรรมฐานบางอย่างให้สมาธิตื้นๆให้อุปจารสมาธิบางอันตื้นกว่านั้นได้แค่คณิกะสมาธิอารมณ์กรรมฐานบางอย่างได้ถึงอัปปนาสมาธิได้ถึงฌานได้ถึงฌานบางอย่างได้รูปฌานบางอย่างได้ถึงอรูปฌานอย่างเราหายใจเข้าหายใจออกเนี่ย
นะทีแรกหายใจเข้าพุทหายใจออกโทไปพอจิตสงบเนี่ยคำบริกรรมมันหายนะเหลือแต่ลมหายใจนะใจก็สบายมีความสุขอยู่กับการหายใจไม่หนีไปที่อื่นนะโดยที่ไม่ได้บังคับเลยนะมันอยู่อย่างมีความสุขอะพออยู่ไปนะใจมันสงบมากขึ้นนะลมหายใจหายลมหายใจระงับไปมันจะเกิดเป็นแสงสว่างขึ้นมาแทนที่ลมหายใจแสงสว่างนะเป็นอารมณ์แทนลมหายใจนะแสงมันจะอยู่แถวปลายจมูกเนี่ยสว่างเป็นดวงขึ้นมาให้เราก็รู้ที่ดวงสว่างนี้รู้อย่างมีความสุขไปแต่ถ้ารู้แล้วโลภนะวิสว่างแล้วนะดีอย่างโน้นดีอย่างนี้อยากเห็นอะไรเนี่ยแสงนี้มันวิ่งไปได้นะอยากเห็นนั้นสิ่งโน้นอยากเห็นสิ่งนี้อยากเห็นนรกอยากเห็นสวรรค์อะไรเนี่ยแสงมันจะฉายไปเลยแสงฉายไปถึงสวรรค์นะจิตตามแสงไปถึงสวรรค์ก็ไปเห็นสวรรค์ฉายไปถึงนรกมันก็ไปเห็นนรกอันนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะจิตฟุ้งซ่านแล้วเราไม่ได้ฝึกสมาธิเพื่อจะเอาของเล่นพวกนี้หรือได้ยินเสียงหรือรู้เห็นวาระจิตของคนอื่นอะไรเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เป้าหมายของการปฏิบัติมันเป็นของแถมสำหรับบางคนส่วนใหญ่ไม่มีหรอกของแถมทั้งหลายระลึกชาติได้พวกระลึกชาติได้นะส่วนใหญ่มโนเอานะอย่างหลวงพ่อเคยเจอนะคนที่บอกว่าตัวเองเป็นพระนเรศวรมาเกิดเนี่ยมีตั้งเยอะตั้งแยะน่ะพระนเรศวรทั้งนั้นเลยไม่รู้พระนเรศวรทำไมแตกหน่อออกมาได้เยอะแยะอย่างนั้นนั่นมันถูกหลอกอ่ะอย่างพอภาวนาจิตเริ่มสงบลงไปนะเห็นพระนเรศวรขึ้นมาอะไรเงี้ยก็เลยนึกว่าตัวเองเป็นพระนเรศวรความจริงในขณะนั้นอาจจะเป็นม้าอยู่ในกองทัพพระนเรศวรเป็นช้างในกองทัพพระนเรศวรก็ได้หรือเป็นพลทหารก็ได้นะแต่มันไปประทับใจพระนเรศวรเข้าแล้วพอมาภาวนานะเห็นหน้าพระนเรศวรขึ้นมานะก็บอกเนี่ยตัวเองเคยเป็นพระนเรศวรนี่เยอะเลยนะแบบเนี้ยเพราะงั้นในกรรมฐานอะไรที่ออกไปรู้อดีตรู้อนาคตทายโน่นทายนี่นะอย่าไปเชื่อมันมองในมุมอย่างเดียวว่าสังสารวัฏนี้ยาวไกลนะสังสารวัฏนี้น่ากลัวมองให้มันเป็นประโยชน์อย่าไปมองแล้วก็กูเป็นโน่นกูเป็นนี่นะหลวงพ่อเคยเจอนะหลายคนเลยมาภาวนาพอจิตสงบนะมีสมาธิในเรื่องของสมาธินะสมถะเนี่ยมันจะมีของที่หลอกลวงเราเกิดขึ้นได้มากมายเกิดนิมิตแล้วก็ตามนิมิตไปเห็นโน่นเห็นนี่ก็ได้นะเกิดรู้อดีตรู้อนาคตก็ได้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเชื่อถืออะไรไม่ได้พิสูจน์ไม่ได้ธรรมะของพระพุทธเจ้าแท้ๆต้องพิสูจน์ได้อย่างอริยสัจสี่เนี่ยไม่มีใครต้านทานได้พระพุทธเจ้าท่านบอกพอท่านหมุนกงล้อของธรรมจักรนั่นคืออริยสัจสี่นะประกาศอริยสัจเนี่ยไม่มีใครสามารถต้านทานได้อีกต่อไปแล้วงั้นธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่มีความกำกวมนะไอ้ของเล่นพวกนี้เป็นผลของสมาธิสมาธิชนิดสงบนี่บางทีก็ระลึกนะเคยเจอหลายรายนะผู้ชายเนี่ยระลึกไปอุ้ยผู้หญิงคนเนี้ยชาตินู้นเคยเป็นเมียเรานะผู้หญิงก็ระลึกไปผู้ชายคนนี้เคยเป็นสามีเราเพราะงั้นต้องกลับมาเป็นคู่กันใหม่แบบนี้ก็มีนะอย่างนี้เหลวไหลเขาเรียกครูบาอาจารย์ท่านเรียกนะว่ากรรมฐานหาผัวหาเมียนะถูกกิเลสมันหลอกแล้วแทนที่จะปฏิบัติเพื่อปล่อยวางจางคลายกับปฏิบัติเพื่อจะเอานะมโนเอาคนนี้เป็นคู่เราจีบเขาเลยมีคนหนึ่งนะอายุก็เยอะแล้วนะไปเห็นเด็กรับใช้ของบ้านคนรู้จักมันหน้าตาน่าเอ็นดูทีแรกก็นั่งสมาธิว่าโอ้เด็กนี้เคยเป็นลูกสาวในอดีตชาติภาวนาไปเรื่อยๆนะใจมันมีกิเลสนะเห็นใหม่แล้วครั้งใหม่ก็คือเด็กนี้เคยเป็นเมียนะจะเอาเด็กมาทำเมียละนะนี่กิเลสทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำสมถะกรรมฐานเนี่ยพยายามมีสติไว้อะไรที่เกินจากความรู้สึกตัวไปนะสงบก็ต้องสงบด้วยความรู้สึกตัวถ้าจิตเคลื่อนไปเห็นโน่นเห็นนี่อะไรเนี่ยอย่าเอาอันตรายที่สุดเลยนะเราจะถูกกิเลสหลอกให้ยับเยินไปหมดบางคนกระทั่งเห็นผู้ชายนะพ
เห็นผู้ชายอุ๊ยไอ้คนนี้ชาติโน้นก็เคยเป็นเมียเราจะเอาผู้ชายมาทำเมียอีกแล้วอย่างนี้ก็มีนะไม่ใช่ไม่มีไม่อย่าไปหลงกับเรื่องบ้าๆบอๆพวกนี้ทำไปเพื่อพอกพูนกิเลสไม่ใช่เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานไม่ได้เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์นะงั้นสมถะกรรมฐานชนิดสงบเนี่ยถ้าเราทำได้จิตใจจะมีกำลังตัวรู้พวกเราเนี่ยจะตั้งมั่นขึ้นมาเด่นดวงขึ้นมาโดยที่เราไม่ต้องรักษาแต่ตัวรู้ไม่ได้เกิดจากการทำสมถะอย่างนี้นะตัวรู้เกิดจากเรารู้ทันจิตที่เคลื่อนรู้ทันจิตที่เคลื่อนแล้วตัวรู้เกิดขึ้นมาแล้วถ้าเรามีกำลังของสมาธิหนุนหลังสมถะหนุนหลังเนี่ยตัวรู้เนี่ยจะเด่นดวงอยู่ยิ่งถ้าเราเข้าฌานได้ออกจากฌานมาเนี่ยตัวรู้เนี่ยจะเด่นอยู่7 วันเด่นอยู่ได้เป็นวันๆนะแต่ไม่เกิน7 วันแล้วก็จะเสื่อมอันนี้ในตำราไม่มีนะนี่ครูบาอาจารย์ท่านถ่ายทอดสอนกันมาเราภาวนาดูว่าจริงไม่จริงงั้นอย่างใจมันทรงฌานขึ้นมานะออกจากฌานมาเนี่ยถ้าทำฌานที่ถูกต้องนะสมาธิที่ถูกต้องแล้วสงบลงไปเข้าฌานไปตอนถอยออกมาเนี่ยจิตจะตั้งมั่นอยู่ได้นานไม่ใช่ตั้งแวบล้มแวบล้มอันนั้นเป็นคณิกะสมาธิตั้งขึ้นชั่วขณะแล้วก็ดับตั้งชั่วขณะแล้วก็ดับนะงั้นไอ้ตัวสมาธิชนิดสงบเนี่ยมันช่วยเราให้ทรงตัวรู้อยู่ได้นานโดยที่ไม่ต้องจงใจไม่ต้องทำอะไรมันทรงขึ้นมาได้เองงั้นพวกเราควรจะฝึกนะควรจะค่อยๆฝึกค่อยๆหัดไปทำกรรมฐานแล้วสังเกตตัวเองอยู่กับอารมณ์กรรมฐานอะไรแล้วมีความสุขเราใช้อารมณ์นั้นไม่ต้องมาเรียนแบบคนอื่นอย่างเพื่อนสหธรรมิกเราเขาพุทโธพุทโธเราก็ไม่ต้องไปพุทโธตามเขานะแต่ถ้าเราพุทโธแล้วจิตใจเรามีความสุขไม่ฟุ้งซ่านไปที่อื่นอันนั้นเหมาะกับเราเราก็พุทโธนะดูตัวเองกรรมฐานเนี่ยไม่เรียนแบบคนอื่นแต่ดูตัวเองสำรวจตัวเองต้องมีปัญญารู้ว่ากรรมฐานอะไรเหมาะกับตัวเราปัญญาที่รู้ว่ากรรมฐานอะไรเหมาะสมกับตัวเราเรียกว่าสัมปชัญญะงั้นสติกับสัมปชัญญะเป็นธรรมะที่คู่กันมีสติแต่ไม่มีสัมปชัญญะนะก็ยังมีสติแบบโง่ๆไปก็นั่งเพ่งนั่งจ้องอะไรไปไม่ลืมเลยนะนั่งเพ่งนิ่งๆอยู่งั้นนะถ้ามีสัมปชัญญะแล้วเราจะรู้ว่าเราจะทำอะไรจะทำเพื่ออะไรเนี่ยเราไม่ได้ทำความสงบเพื่อจะสงบแต่เราทำความสงบเพื่อให้จิตมีกำลังเนี่ยเรารู้วัตถุประสงค์นะเรารู้ว่าเราทำแบบไหนเราสงบเราก็ทำกรรมฐานนั้นมากๆทำบ่อยๆมีเวลาว่างปุ๊บทำปั๊บนะการทำสมาธิชนิดสงบเนี่ยมีเวลาว่าง5 นาทีก็ทำ5 นาทีนะอย่างเวลาเช้าๆเรามาเนี่ยมารอครูบาอาจารย์อยู่มานั่งจะฟังธรรมเนี้ยนะเรามีเวลา5 นาทีก่อนที่ครูบาอาจารย์จะมาเราไม่รู้จะทำอะไรเราก็ทำความสงบหายใจเข้าพุทหายใจออกโทหรือกรรมฐานอะไรก็ได้อย่าทิ้งเวลาเปล่าๆเวลา5 นาทีมีความสำคัญมากนะ5 นาทีเนี่ยรวมแล้ววันหนึ่งสมมติว่าเราตื่นอยู่12 ชั่วโมงนะชั่วโมงละ5 นาทีมันคือ60 นาที1 ชั่วโมงแล้วที่เราได้ทำกรรมฐานถ้ามี5 นาทีก็ทิ้งมี10 นาทีก็ทิ้งเหลือเวลาน้อยใช้ไม่ได้หรอกฟุ้งซ่านทั้งวันพอตกค่ำจะไปทำสมาธินะจิตมันฟุ้งซ่านมาเต็มที่แล้วมันจะเหนื่อยเหมือนเด็กเล่นซนมาเต็มที่แล้วพอเข้าบ้านก็หัวซุกเข้าไปที่นอนหลับเลยนะซุกหัวซุกหมอนหลับเลยบางคนไม่ถึงหมอนก็หลับกลางทางก็มีนะเนี่ยเด็กมันซนมากงั้นถ้าเราเก็บสแปร์เรื่อยๆนะเก็บคะแนนไปเรื่อยๆในระหว่างวันเนี่ย5 นาที10 นาทีไม่ทิ้งเก็บไปเรื่อยๆนะในหลวงองค์กรนะท่านภาวนาเก่งท่านเคยเล่านะไม่ใช่เล่าให้หลวงพ่อฟังนะเราไม่มีบุญบารมีเข้าใกล้ท่านอย่างนั้นหรอกนะท่านเล่าครูบาอาจารย์องค์ไหนหลวงพ่อจำไม่ได้แล้วนะมันนานมากแล้วบอกว่าท่านแบ่งเวลาท่านซอยเวลาของท่านเป็นช่วงเล็กๆนะท่านไม่มีเวลายาวๆเป็นชั่วโมงอะที่จะมานั่งสมาธิงานท่านมากงั้นท่านแบ่งเวลาเป็นช่วงเล็กๆ
5 นาทีนี่ว่างแล้วท่านทำ5 นาทีว่าง10 นาทีทำ10 นาทีท่านถึงภาวนาเก่งครูบาอาจารย์ที่หลวงพ่อไปศึกษาด้วยยกย่องมากนะว่าในหลวงท่านภาวนาดีมากๆเลยภาวนาเก่งมากๆเลยไม่ธรรมดาเป็นระดับไม่ธรรมดาเลยเนี่ยเพราะว่าท่านไม่ละเลยมีเวลา5 นาที10 นาทีก็ทำเพราะฉะนั้นพวกเราทำเราจะมาอ้างว่าไม่มีเวลาไม่จริงหรอกขนาดพระเจ้าแผ่นดินนะงานเยอะกว่าเรายังมีเวลาเลยเรามันโง่เองอะเราไม่ใส่ใจเราไม่สนใจที่จะฝึกตัวเองใส่ใจที่จะฝึกตัวเองไม่ทำได้เต็มไปหมดนะยิ่งเป็นพระอย่างเงี้ยเดินบิณฑบาตมันคือเดินจงกรมนั่นแหละทำไมจะวันหนึ่งจะไม่มีเวลานะไปรดน้ำต้นไม้พวกเราช่วยกันปลูกป่าตกเย็นเราไปรดต้นไม้กันนะไปใส่ปุ๋ยอะไรเงี้ยเราก็สามารถเจริญสติได้ตลอดนะถ้าเรามีสติจดจ่ออยู่กับการทำงานของเราเราจะได้สมถะได้สมาธิแต่ถ้าเรามีสติอยู่แล้วเรารู้ทันว่าใจเราหนีไปแล้วเราจะได้สมาธิชนิดตั้งมั่นพอใจตั้งมั่นใจเป็นผู้รู้ผู้ดูแล้วเห็นร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนดูร่างกายที่เคลื่อนไหวเป็นของถูกรู้ถูกดูมันจะแสดงไตรลักษณ์ให้เราเห็นนะร่างกายนี้ไม่ใช่เราดีกว่าร่างกายนี้ถูกความทุกข์บีบคั้นนี่ร่างกายนี้ไม่คงที่นะจะเห็นอย่างนี้ความสุขความทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นในกายหรือสุขทุกข์เฉยๆที่เกิดขึ้นในใจนะก็ล้วนแต่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นของถูกรู้ถูกดูจิตเป็นคนรู้คนดูอะไรที่ถูกดูเนี่ยมันจะง่ายที่เห็นว่ามันไม่ใช่ตัวเราของเรานะจะเห็นอนัตตาได้ง่ายๆเห็นแก้วน้ำนี่ไหมแก้วน้ำเนี่ยเป็นของที่เรารู้นะเรารู้จักแก้วน้ำนี้ด้วยตานะสิ่งที่เรามองเห็นนะไม่มีใครเห็นว่าแก้วน้ำนี่คือตัวเราหรอกมันบ้าแล้วนะเพราะฉะนั้นเรามีใจเป็นคนรู้นะแล้วก็ไปรู้อารมณ์ทั้งหลายเราจะเห็นอารมณ์ทั้งหลายไม่ใช่เราหรอกเป็นของถูกรู้ถูกดูไปจิตก็ของถูกรู้ถูกดูเจตสิกคือสุขทุกข์ดีชั่วก็ถูกรู้ถูกดูร่างกายก็ถูกรู้ถูกดูล้วนแต่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยอันนี้เราเดินปัญญานะนี่เดินปัญญาไปช่วงหนึ่งจิตหมดแรงถ้าจิตหมดแรงกลับมาทำสมถะมาอยู่กับลมหายใจมาอยู่กับพุทโธอะไรที่เราทำแล้วมีความสุขอ่ะนะบางคนเล่นทางลัดนะนึกถึงครูบาอาจารย์แล้วมีความสุขอันนี้เป็นสังขานุสตินะนึกถึงครูบาอาจารย์ต้องเลือกนึกถึงนะไปนึกถึงครูบาอาจารย์เดรัจฉีจิตเพี้ยนอะไรอย่างนั้นไม่ได้ใจเราไปเชื่อมอย่างนั้นนะก็เพี้ยนตามไปเลยเราก็ต้องมั่นใจครูบาอาจารย์องค์นี้ดูท่านสะอาดหมดจดนะตัวท่านก็สะอาดหมดจดธรรมะที่ท่านสอนนะก็ไปเป็นไปเพื่อความสะอาดหมดจดจริงๆนะเราเชื่อมั่นได้นะดูท่านผ่องใสความผ่องใสดูด้วยตาธรรมดาไม่ได้นะเชื่อถือไม่ได้บางคนมันไปแต่งหน้าเมคอัพไปดึงหน้าให้ตึงนะฉีดอะไรต่ออะไรเข้าไปให้ดูสวยงามมีราศีแต่ใจมันมอมนะมันดูตรงผ่องใสไม่ได้ต้องดูด้วยความเวลาเราเข้าไปใกล้ชิดเนี่ยเราไปดูนะเขามีสีนั้นงามไหมอะไรเงี้ยนี่ถ้าเรามั่นใจแล้วครูบาอาจารย์ของเราดีจริงนะเราระลึกถึงท่านหลวงพ่อนะบางทีฟุ้งซ่านหลวงพ่อนึกถึงหลวงปู่ดูลนะเราจะนึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วก็วาดภาพพระพุทธเจ้าไม่ออกกลายเป็นนึกถึงพระพุทธรูปไปนะเรานึกถึงหลวงปู่ดูลใจของเรากับหลวงปู่ดูลนะรู้สึกเหมือนเชื่อมต่อกันนะใจเราก็มีปีติมีความสุขมีสมาธิขึ้นมาทันทีเลยนะนั่นเป็นวิธีทำสมถกรรมฐานแบบง่ายๆแต่ก็ต้องหัดทำนะถึงจะเป็นแต่ตัวนี้อันตรายอย่างหนึ่งถ้ามันไปเชื่อมครูบาอาจารย์ได้ต่อไปมันก็ไปเชื่อมคนอื่นได้มันจะออกไปรู้ไปเห็นจิตใจของคนอื่นนะถ้าเรายังเป็นปุถุชนอยู่แล้วไปรู้จิตใจคนอื่นเนี่ยจิตมันจะไม่เข้าบ้านนะจิตมันจะหนีเพลินออกไปข้างนอกเพราะงั้นห้ามเล่นเด็ดขาดนะหลวงปู่ดูลเนี่ยห้ามเลยออกไปรู้ไปเห็นอะไรข้างนอกไปรู้วาระจิตคนอื่นเนี่ยท่านห้ามเด็ดขาดถ้าไปทำเข้านะบางคนก็บ้าบางคนถึงขนาดฆ่าตัวตายเลยนะสุดท้ายทนไม่ไหวเพี้ยนไปเลยงั้นเราอย่านอกรูนอกทางครูบาอาจารย์ห้ามอะไรก็เชื่อฟังไว้บ้างนะครูบาอาจารย์ไม่ได้ห้ามลอยๆเราห้ามมาจาก
สิ่งที่ได้รู้ได้เห็นมาแล้วนี่อย่างเรานึกถึงครูอาจารย์องค์นี้แล้วใจเราเบิกบานนะสงบสุขถ้าเราลึกถึงแล้วกิเลสเกิดนี่ไม่ใช่แล้วนะไม่ใช่แล้วระลึกถึงแล้วสงบสุขอะไรเงี้ยอย่างนี้ถึงใช้ได้ใจจะสงบทันทีนี่หลักของการทำสมถะชนิดสงบงั้นวันนี้สอนนะสมถะชนิดตั้งมั่นสอนมาแต่เมื่อวานชนิดสงบก็คืออยู่กับอารมณ์เดียวที่มีความสุขนะพอใจสงบมีกำลังแล้วก็พัฒนาใจที่ตั้งมั่นขึ้นมาแล้วเรียนรู้ความจริงของกายของใจกายกับใจล้วนแต่ของถูกรู้ถูกดูนะดูไปเรื่อยๆไม่แสดงไตรลักษณ์นะวันนี้สมควรแก่เวลาละ8 โมงพอดีนะก็ยุติเท่านี้นะโยมที่ฟังที่บ้านที่อื่นนะรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะอย่าประมาทนะรักษาตัวให้ดีอะไรที่ราชการเขาแนะนำก็ทำนะจะได้ปลอดภัยจะได้มีโอกาสมาฟังธรรมกับหลวงพ่อตัวเป็นๆได้อีกนะไม่ต้องถอดจิตมาหาหลวงพ่อนะเอาเท่านี้แหละ